ครับขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานของผมกับน้องต่ายในวันนี้คือไม่รบกวนเวลามากแล้วกันนะครับถ้าเกิดผิดพลาดสิ่งใดต้องขอกราบประธานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญขอฝากเนื้อฝากตัวกับหมู่5ด้วยแล้วกันนะครับ Song that's come from David's crown. I'll take my soul, pour it out at your feet. I wait patiently.อย่างน้อยก็ต้องดูแลนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคู่เนี่ยมีความสุขในที่สมรสแล้วก็นึกถึงวันนี้ให้มากแล้วก็รวมทั้งมีหลานไปไว้ก็ให้ดูแลที่ทั้งเตือนคงจะเลี้ยงเองกับแฟนเราอย่าเดี๋ยวก็ย้ายมาที่บนทางเดี๋ยวจะบอกผู้ว่าเลยกับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ได้เชิญผมมาในวันมงคลสมรสครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ My heart beats for youร่วมกันนั้นก็อาจจะต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับซึ่งจะทำให้ชีวิตการครองเรือนของเรานั้นอยู่อย่างมีความสุขนะครับก็ท้ายนี้นะครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสองท่านนะครับได้มีความสุขนะครับแล้วก็ครองรักครองเรือนกันยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณครับคงไม่ต้องให้ข้อคิดหรือไม่ต้องให้ข้อแนะนำอะไรเพราะว่าทั้งสองครอบครัวนี้ได้ดูแลทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวเป็นอย่างดีสำคัญที่สุดเมื่อในยามคับขันสิ่งจำเป็นที่สุดนั่นก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วเชื่อว่าคู่บ่าวสาวคู่นี้จะเป็นคู่ที่รักกันอย่างยืนยาวแล้วก็มั่นคงก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่ามางานมงคลสมรสของหนูแล้วก็พี่วีนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็ขอฝากในฝากตัวกับหมู่2ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ